ทุกคนคงจะคุ้นเคยกับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแต่มีอีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวที่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันเลยก็ได้วันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำก๋วยเตี๋ยวบกค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenคำว่าก๋วยเตี๋ยวบกนะคะอาจจะไม่เป็นที่คุ้นเคยของเด็กสมัยนี้หรือคนรุ่นนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวบกมาในรูปแบบที่ต่างไปเช่นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วเครื่องปรุงกับน้ำราดมันก็คล้ายๆกันแต่ก๋วยเตี๋ยวบกของป้าป้อมเนี่ยกินเล่นก็ได้กินจริงจังก็ได้และที่สำคัญมันทำง่ายมากป้าป้อมถือว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะดีต่อสุขภาพด้วยค่ะเพราะมีทั้งผักสดมีทั้งเนื้อสัตว์แป้งเป็นความสมดุลที่ดีแต่ไขมันน้อยค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกเลยนะคะป้าป้อมตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้วง่ายๆค่ะป้าป้อมจะเอาหมูลงไปต้มเป็นเนื้อสัตว์ดิบอย่างเดียวในนี้ที่เราจะใช้ป้าป้อมต้มแล้วอยากให้เขามีรสชาตินิดๆหน่อยๆป้าป้อมจะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะที่บอกว่าเป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียวที่ต้องต้มบางครั้งนะคะถ้าคนไม่รับประทานหมูจะใช้เป็นไก่ต้มก็ได้กุ้งต้มก็ได้ใช้แทนกันได้ค่ะตามชอบเลยหรือใครไม่อยากจะใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะคราวนี้ต้มหมูเนี่ยป้าป้อมบอกได้เลยว่าต้มลืมไปเลยค่ะเพราะว่าเราต้องการเนื้อหมูสุกนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำเตรียมไว้นั่นก็คือน้ำจิ้มของก๋วยเตี๋ยวบกหรือน้ำราดก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะสิ่งที่ต้องใช้ไฟนะคะเราจะผสมน้ำตาลทราย1ถ้วยเกลือป่น1/2 ช้อนชาน้ำเปล่า1/4 ถ้วยค่ะป้าป้อมใส่น้ำเปล่าลงไปไม่มากเพียงแค่ให้เป็นตัวเชื่อมของน้ำตาลทรายและเกลือป่นเท่านั้นค่ะระหว่างที่เรารอน้ำตาลและเกลือละลายและรอให้เดือดนี้นะคะอย่าเสียเวลาค่ะเรามาเตรียมส่วนอื่นของน้ำจิ้มกันนั่นก็คือรากผักชีเราหั่นรากผักชีให้เล็กลงเพราะว่าวันนี้เราจะตำยิ่งหั่นเล็กเรายิ่งตำง่ายป้าป้อมจะวางไว้เพื่อดูว่าป้าป้อมจะหยิบกระเทียมเท่ากับรากผักชีเราดูความเท่ากันจากตรงนี้ได้เลยอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่ลงไปในน้ำจิ้มนั่นก็คือพริกขี้หนูสวนสำหรับป้าป้อมแล้วจะใส่พอให้มีกลิ่นเท่านั้นเนื่องจากว่าเวลาเรารับประทานเราสามารถจะเลือกรับประทานพริกขี้หนูสดเพิ่มเข้าไปได้ดังนั้นถ้ามันไม่เผ็ดก็ไม่เป็นไรใครไม่อยากใส่เลยก็ได้ป้าป้อมจะใส่พอแค่ให้มีกลิ่นหอมๆเท่านั้นค่ะจากนั้นเราก็มาลงมือตำกันเลยอย่าลืมน้ำยำที่เราเคี่ยวไว้นะคะเห็นเดือดแล้วต้องลองคนดูนิดนึงว่าน้ำตาลและเกลือละลายหมดหรือยังความรู้สึกที่ปลายไม้พายจะบอกเราเองค่ะว่าทุกอย่างละลายหมดแล้วเขาจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะเมื่อเราต้มน้ำตาลเกลือและน้ำเปล่าเดือดแล้วละลายหมดแล้วเอาขึ้นมาพักให้เย็นสนิทเลยค่ะเอาแล้วนะคะเราจะเริ่มตำน้ำจิ้มละป้าป้อมจะใส่ของที่ละเอียดยากที่สุดลงไปก่อนนั่นก็คือรากผักชีเมื่อรากผักชีแหลกแล้วนะคะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะกระเทียมเนี่ยมีน้ำเยอะกว่านะคะดังนั้นถ้าเราใส่ไปตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะแฉะและทำให้เราตำลำบากค่ะ
และลำดับสุดท้ายของป้าป้อมก็จะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปอันนี้ย้ำนะคะถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มากหรือใครจะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะป้าป้อมต้องการความละเอียดประมาณนี้เท่านั้นค่ะไม่ได้ละเอียดแบบที่ต้องใช้เครื่องปั่นนะคะใช้ครกละเอียดขนาดนี้ดูมีเสน่ห์ดีค่ะพักน้ำจิ้มไว้นะคะส่วนหมูต้มเนี่ยไม่ต้องไปเร่งเขาทำไมสงสัยว่าป้าป้อมไม่หั่นให้หมูชิ้นเล็กลงการหั่นหมูให้เล็กลงและเอาไปทำให้สุกเนี่ยป้าป้อมว่ามันมีความกระด้างกว่าค่ะอันนี้เนี่ยการสุกจากข้างนอกแล้วค่อยให้ข้างในสุกเนี่ยมันเป็นการเก็บน้ำเก็บความฉ่ำของหมูไว้ป้าป้อมเลยตัดสินใจต้มทั้งชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยมาหั่นเอาใช้เวลานานหน่อยเหลือเฟือค่ะเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องอื่นก็ใช้ได้แล้วสำหรับส่วนที่ยุ่งยากแต่ไม่ยุ่งยากเลยก็ผ่านไปเกือบหมดแล้วคราวนี้เราก็มาเตรียมเครื่องเล็กๆน้อยๆที่จะเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวบกหรือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวของเรานั่นก็คือหั่นวัตถุดิบที่เหลือให้เป็นชิ้นเล็กๆบางอย่างนะคะในชีวิตประจำวันง่ายสามารถซื้อมาแบบนั้นแล้วใช้ได้เลยเช่นถั่วลิสงคั่วก็มีขายแล้วใครอยากเลือกแบบคั่วแบบทอดตามสะดวกเลยค่ะกุ้งแห้งเขาก็มีของเขาอยู่แล้วป้าป้อมเลือกกุ้งแห้งเนื้อแต่ตัวเล็กหน่อยจะได้เคี้ยวง่ายๆตัวใหญ่ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะคะตัวใหญ่มักจะแข็งกว่าตัวเล็กค่ะพริกขี้หนูสวนแค่เด็ดใส่ถ้วยเห็นไหมคะป้าป้อมพูดเสร็จได้ไป3อย่างแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ยากเลยค่ะคือหอมแดงปัจจุบันนะคะมีแบบที่ปอกแล้วด้วยซ้ำไปเราแค่เอามาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าที่เล็กลงเวลารับประทานจะได้รับประทานง่ายๆเห็นไหมคะขนาดแค่นี้เองค่ะสำหรับหอมแดงต่อไปนะคะก็คือขิงค่ะอันนี้ป้าป้อมเลือกขิงกลางๆขิงเนี่ยปอกเปลือกแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแค่นั้นเองค่ะขนาดใกล้เคียงกันกับหอมแดงนะคะส่วนความเปรี้ยวนะคะจะมาจากมะนาวซึ่งเราจะบีบเอาน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำจิ้มเราสามารถประหยัดเวลานะคะป้าป้อมเนี่ยต้มหมูไปด้วยและน้ำร้อนน้ำเดียวกันนี่แหละค่ะปิดฝารอไว้เดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนอันเนี้ยนึ่งเส้นด้วยเมื่อกี้นี้เราตำเครื่องไว้ใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เอาน้ำที่เราต้มไว้คือเกลือกับน้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะป้าป้อมจะเติมความเปรี้ยวไปคือมะนาวตรงนี้ล่ะค่ะที่เราสามารถที่จะปรุงรสของเราได้ว่าเปรี้ยวเค็มหวานมากน้อยแค่ไหนอันนี้ป้าป้อมใช้เป็นแนวทางแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะคะว่าเราชอบแบบไหนสำหรับก๋วยเตี๋ยวบกหรือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวคือหัวใจของเรานะคะสำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวแผ่นนะคะป้าป้อมจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมที่เรียกว่าพอคำนี่ค่ะป้าป้อมต้องการเส้นก๋วยเตี๋ยวขนาดนี้และป้าป้อมก็จะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้ใส่ลงจานเพื่อจะเอาไปนึ่งให้เขาร้อนแค่นึ่งให้ร้อนก็เป็นพอนะคะเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้เนี่ยจริงๆน่ะเขาสุกอยู่แล้วแต่กระบวนการผลิตและการขนย้ายเราไม่อาจจะแน่ใจได้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดแค่ไหนเอามานึ่งผ่านความร้อนอีกครั้งหนึ่งปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะตอนนี้ต้มหมูมาระยะหนึ่งแล้วป้าป้อมว่าหมูของป้าป้อมสุกแข็งแล้วล่ะค่ะการต้มหมูเนี่ยนะคะอย่าให้สุกมากเกินไปสุกมากเกินไปเขาก็จะแข็งแต่ถ้าดิบก็กินไม่ได้นะคะพูดจริงๆแล้วน้ำต้มหมูอันนี้จะมีประโยชน์คือป้าป้อมจะใช้ความร้อนของเขามานึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือถ้าวันนี้ใครอยากจะแกงจืดน้ำต้มหมูนี่แหละค่ะเอาไปทำน้ำแกงจืดได้อีกค่ะนี่ค่ะตั้งถึงร้อนนะคะเรานึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวหั่นหมู
เราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวบกของเราทำง่ายจะกินเล่นเป็นแบบเมี่ยงหรือใครอยากกินเป็นมื้ออาหารก็จับรวมกันได้ผักที่เรารับประทานเป็นผักสดที่เราเลือกเลยค่ะพื้นฐานของเราก็คือผักกาดหอมหรือใครชอบผักสลัดอื่นๆก็เอามาใช้แทนได้นะคะจากนั้นก็มีผักที่มีกลิ่นหอมเช่นโหระพาสะระแหน่ส่วนผักชีเมื่อกี้เราเอารากไปทำน้ำจิ้มใช่ไหมคะตอนนี้เราเอาใบมันมารับประทานสดๆผักที่สามารถแซมเข้าไปได้อีกก็เช่นผักแพรวผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งหรือแม้กระทั่งผักชีลาวก็ได้รสหอมตามที่แต่ละคนชอบเลือกได้เลยค่ะเป็นเมนูอาหารที่ค่อนข้างจะสุขภาพนั่นก็คือผักสดมีเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่มากน้อยตามต้องการและที่เหลืออาหารที่ไม่ใช่ของทอดไม่ใช่อาหารไขมันสูงเลยค่ะเลือกเนื้อสัตว์ได้ตามสบายนะคะง่ายๆสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้กินเป็นมื้อเป็นคราวก็ได้ค่ะถึงเวลาที่ป้าป้อมรอคอยแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือเวลาชิมก๋วยเตี๋ยวบกของเราวันนี้อยู่คนเดียวก็อร่อยคนเดียวได้ค่ะอยากจะสังสรรค์กับเพื่อนๆก็ได้นะคะมารับประทานเป็นเมี่ยงหรือรวมกันเป็นอาหารก็ได้ตอนนี้ป้าป้อมขอชิมก่อนละค่ะอย่าลืมไปทำกันนะคะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ